ที่จัดแสดงถวายแด่สมเด็จพระจักรพรรดิและพระจักรพรรดินีแห่งประเทศญี่ปุ่นเมื่อปีพ.ศ. 2534เป็นบทที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตรวจแก้ไขให้จนสมบูรณ์ Set your mobile phone to silent mode. Thank you very much for your consideration. 这部《圣光秀》曾为日本天皇和皇后演出过，在1991年承蒙泰国世理通公主连线指导。เราอยู่ณที่นี่แผ่นดินนี้ได้รู้ได้เห็นที่นี้พวกทาสพื้นเมืองผู้ก่อตั้งผู้สร้างศาสนสถานเสียงพระสงฆ์สวดมนต์สม่ำเสมอไม่เคยจางจากสุโขทัยประสานขายเครื่องชามสังคโลกและผลิตผลจากพืชสวนไร่นาณที่นี้เป็นที่ประดิษฐานพระอัจฉริยะซึ่งประชาชนต่างพากันมาสักการะบูชาพญาลิไทยบริทรงขึ้นครองราชสมบัติทรงพระนามว่าธรรมราชา
ศักดิ์เด็กผู้ใหญ่เพลินรับเสียงขับขาน แสงประทีปรุ่งโรจน์โชติชัชวาล สิ่งทุกอย่าง เมื่อมีเกิดขึ้นก็ย่อมมีแตกดับและสูญสลายเป็นธรรมดาอาณาจักรสุโขทัยก็เหมือนแสงอรุณรุ่งส่องเรืองไรในยามเช้าแล้วค่อยๆโรยแสงลาลับไปในยามเย็นอยุธยาอาณาจักรใหม่ที่เกิดขึ้นทางใต้ทวีความรุ่งเรืองมากขึ้นและมีแสนยานุภาพมากขึ้นทุกทีม่านมองแห่งความมืดมนค่อยๆแผ่ขยายคลี่คลายลงคลุมทั่วเขตแคว้นแดนสุโขทัยร้อยซากปรักหักพังทลายประดุจรอยแห่งความทุกข์ระทมหมดไหม